สรุปดราม่าของมาฟุในตอนนี้นะครับเรียกว่ากำลังเป็นข่าวร้อนประเด็นเดือดกันในญี่ปุ่นโดยเฉพาะในฝั่งของแฟนคลับกลุ่มอุไตเตะนะครับรวมถึงวีทูเบอร์ต่างๆซึ่งคนนอกที่ไม่ได้ติดตามวงการนี้พอมาอ่านข่าวก็อาจจะงงๆนิดๆว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นคลิปนี้ผมจะขอมาสรุปแบบง่ายๆให้คนนอกสามารถเข้าใจได้ด้วยนะครับเพราะว่าถือเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับวงการบันเทิงญี่ปุ่นในตอนนี้หลังจากการออกมาเปิดเผยของหนุ่มมาฟุอุไตเตะชื่อดังผู้เคยขึ้นงานขาวแดงมาแล้วว่าเขานั้นเคยแต่งงานแล้วก็หย่าแล้วซึ่งจริงๆมันก็คงไม่น่าจะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นมากมายถ้าการหย่าในครั้งนี้นั้นมันเป็นไปอย่างปกติแต่กับเรื่องราวที่เขาออกมาเล่านั้นก็เรียกว่าสั่นสะเทือนวงการอุไตเตะเลยทีเดียวตอนแรกที่ผมยังไม่ออกมาเล่าทันทีเนี่ยเพราะว่ามันยังเป็นเพียงการกล่าวหาฝ่ายเดียวจากมาฟุนะครับดังนั้นมันอาจจะดูไม่ยุติธรรมกับอีกฝ่ายแต่ว่าในตอนนี้ครับณขณะนี้สุดท้ายแล้วก็มีการออกมาตอบโต้จากฝ่ายหญิงแล้วดังนั้นก็น่าจะพอหยิบเอามาเล่าได้ในมุมมองของทั้งสองฝ่ายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนี้กับชีวิตรักที่พังทลายความรักผสมยาพิษของมาฟุเจ้าชายอุไตเตะสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเรื่องราวที่เปิดเผยออกมาในข่าวนะครับตอนแรกผมคิดว่าหรือว่าเราจะไม่พาดพิงฝ่ายผู้หญิงมากนะเพราะว่าตอนแรกนั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยชื่ออะไรออกมาเป็นทางการใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เรียกว่าทั้งคู่เปิดหน้าชนกันแล้วนะครับดังนั้นก็น่าจะพอพูดได้จากข่าวนะโดยจะพยายามไม่ให้เอ็นเอียงไปยังฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนนั้นมีธงในใจกันอยู่แล้วแหละใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะในตอนนี้รถทัวร์ในญี่ปุ่นก็ไปถล่มยับนะครับในฝ่ายหญิงเรียบร้อยแล้วสำหรับประเด็นร้อนของเจ้าชายอุไตเตะอย่างมาฟุนะครับซึ่งสำหรับคนที่คลิกเข้ามาดูแล้วก็ยังงงว่าเฮ้ยนี่แกพูดถึงอะไรวะอะไรมันคืออุไตเตะอะไรมันคือมาฟุจริงๆผมเคยทำคลิปเรื่องราวของประวัติชายผู้นี้ไปแล้วนะครับรวมถึงเรื่องราวของอุไตเตะด้วยแต่ว่าอยากจะสรุปสั้นๆให้เข้าใจกันง่ายๆสำหรับคนทั่วไปด้วยละกันอุไตเตะคืออะไรนะครับถ้าเกิดพูดง่ายๆแบบไม่ต้องซับซ้อนก็คือเราคนที่ทำเพลงร้องเพลงออนไลน์ทำเพลงคัฟเวอร์ลงในเว็บนิโกนะครับแต่ว่าหลังๆก็คือลามมาบนแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วยโดยส่วนใหญ่นักร้องกลุ่มนี้จะไม่ค่อยเปิดเผยหน้าตาหรือว่าข้อมูลส่วนตัวอะไรมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเส้นแบ่งมันอาจจะแบ่งยากหน่อยเพราะอุไตเตะหลายคนก็มาเดบิวต์เป็นนักร้องเมเจอร์แล้วหรือวีทูเบอร์บางคนก็มาร้องเพลงด้วยหรือว่านักร้องที่ไม่ได้เป็นอุไตเตะก็มีการไม่เปิดเผยหน้าหรือว่าข้อมูลใดๆเหมือนกันในญี่ปุ่นนะในปัจจุบันมันก็เลยอาจจะแบ่งแยกยากหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดพูดถึงอุไตเตะขึ้นมาเนี่ยภาพของนักร้องสมัครเล่นที่ร้องเพลงอยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีแฟนคลับตามเชียร์แม้จะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเนี่ยก็มักจะลอยมาครับซึ่งมาฟุเองก็ถือเป็นตัวท็อปคนหนึ่งของสายอุไตเตะนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ก้าวมาสู่โลกของ J-POP อย่างเต็มตัวแล้วเขาได้ออกมาเปิดเผยใบหน้าก้าวเข้าสู่แสงสว่างนะครับขึ้นเวทีงานขาวแดงปี 2021 ทั้งที่ตอนเริ่มต้นเขาเป็นเพียงเด็กติดห้องผู้ไม่ยอมพูดกับใครเท่านั้นเองนะครับและแน่นอนว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่โดนงานขาวแดงเอฟเฟกต์ครับเปลี่ยนเขาจากนักร้องที่อาจจะดังเฉพาะกลุ่มออกมาสู่โลกภายนอกมากขึ้นโดยเฉพาะในตอนนั้นเนี่ยมีหลายๆคนที่ได้เห็นความเจ๋งของเขาในงานขาวแดงเป็นครั้งแรกซึ่งประวัติเต็มของเขาถ้าอยากฟังต่อนั้นก็ไปดูในคลิปแรกที่ผมเคยทำเอาไว้ในปี 2021 ได้นะครับแต่หลังจากนั้นล่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากงานขาวแดงผ่านพ้นไปครับจริงๆตามหลักแล้วเขาต้องยิ่งดังเปรี้ยงปร้างใช่ไหมครับอันนี้ก็คงต้องบอกว่าเรื่องราวของเขาหลังจากงานขาวแดงนั้นมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นปี 2022 มานะครับมาฟุก็ต้องมาพัวพันกับข่าวเช้าเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นจะขอเล่าย้อนไปถึงเรื่องนั้นก่อนดราม่าเมื่อต้นปี 2022 นั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหตุการณ์ในตอนนั้นก็คือในตอนแรกเนี่ยวีทูเบอร์สาวคนนี้นะครับตอนนี้น่าจะเอ่ยชื่อได้แล้วนะครับเพราะว่าเธอออกมาเปิดหน้าชนแล้วนะในตอนนั้นครับเธอชื่อว่ารูเซียนะครับคือในตอนนั้นน้องหัวเขียวรูเซียเนี่ยเขากำลังไลฟ์อยู่ครับแล้วก็แฟนๆกำลังดูกันอย่างเพลินๆเลยปรากฏว่ามันมีข้อความแจ้งเตือนจาก Discord เด้งขึ้นมาระหว่างไลฟ์ครับก็ข้อความก็ประมาณว่ามีจังฉันไลฟ์เสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วนะซึ่งข้อความนี้มันมาจากหนุ่มมาฟุครับทำเอาตอมของเราแฟนคลับมันกระตุกทันทีว่าเฮ้ย2 คนนี่มันอะไรยังไงกันนะแต่ว่าตัวน้องหัวเขียวในตอนแรกเธอยังไม่รู้เรื่องครับพอมารู้ทีหลังว่ามีข้อความหลุดขึ้นมาเธอก็เลยกดซ่อนไลฟ์นั้นไปหลังจากไลฟ์จบนะครับก็คืออันนี้เราต้องทำความเข้าใจวัฒนธรรมของเขาก่อนนะว่าแฟนคลับกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างหวงศิลปินตัวเองหนักมากพอๆกับไอดอลเลยนะครับพอมีความเรื่องนี้จากกลุ่มแฟนคลับที่หัวรุนแรงทั้งคู่เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับที่หัวรุนแรงบางส่วนนะไม่ใช่ทุกคนมันก็เลยตุ้มกลายเป็นข่าวใหญ่ทันทีในตอนนั้นครับทั้งคู่โดนขุดคุยเรื่องราวต่างๆออกมาขนาดใหญ่เหล่ายอดนักเสือก
สืบโคนันทั้งหลายก็โยงใยกันใหญ่ว่าเฮ้ยทั้ง2คนเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันแน่ๆคนทั่วไปจะใช้คำพูดแบบนี้ได้เหรอแต่จนแล้วจนรอดครับในตอนนั้นก็ไม่ได้มีการออกมายอมรับจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเรียกว่าออกมาปฏิเสธแบบเต็มสตรีมซะมากกว่าโดยมาฟูออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเขารู้จักกันแล้วก็วันนั้นน่ะชวนเล่นเกมเฉยๆไอตอนนั้นข้อความที่มันเด้งออกมาก็คือมันผิดพลาดจากการอัปเดต Discord พอดีข้อความมันเลยแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาแต่ถ้าถามถึงแฟนๆว่าเชื่อกันแถลงครั้งนี้ไหมก็ต้องตอบตามตรงเลยว่ากูไม่เชื่อนะครับตอนนั้นเรียกว่าเรื่องราวใหญ่โตมากครับแต่ว่าทางบริษัทก็ออกมาบอกว่าบริษัทนั้นจะไม่รุกล้ำในความเป็นส่วนตัวของ VTuber นะแต่พอเรื่องนั้นเริ่มเงียบไปพักหนึ่งก็เกิดประเด็นร้อนเป็นไฟขึ้นมาอีกรอบครับก็คือแถลงการประกาศการพ้นสภาพสมาชิกของน้องหัวเขียวรูเซียนั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือไล่ออกสาเหตุก็คือเธอนั้นไปให้ข่าวให้ข้อมูลกับช่อง YouTube ที่ออกมาแฉเรื่องเหล่านี้นะครับให้ข่าวเพื่อจะปฏิเสธเรื่องเหล่านี้นั่นแหละซึ่งเขาบอกว่ามันผิดกฎของทางบริษัทนะครับบริษัทก็เลยให้ออกทันทีซึ่งในตอนนั้นในญี่ปุ่นเองก็แตกออกเป็น2กระแสนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เหมาะสมแล้วแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยจนเกิดแฮชแท็กเซฟรูเซียขึ้นมานะครับซึ่งหลังจากนั้นหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นน้องหัวเขียวเองนี่แหละที่เป็นคนนำทีมปั่นเรื่องนี้ขึ้นมาแต่อันนี้ก็เป็นเพียงข้อกล่าวหาเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านมาฟูครับหลังจากนั้นก็ไม่ใช่ปีที่ดีของเขาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาได้ประกาศพักงานไปเนื่องจากรักษาอาการป่วยนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยป่วยล้มลงจนต้องพาตัวส่งโรงพยาบาลมาแล้วครับที่เราเคยเล่าไปในคลิปก่อนซึ่งตัวมาฟูเองก็บอกว่าเขานั้นถูกคุกคามทางออนไลน์มาตลอดในตอนนั้นแล้วก็จะเตรียมฟ้องด้วยในระหว่างที่เขากำลังพักฟื้นอยู่นะครับจนในปี 2023 ที่ผ่านมาเขาก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆที่ค่อนข้างดีนะแต่ก็ไม่ได้มีซิงเกิลหรือว่ามีงานอะไรปังๆออกมาในช่วงนี้นะครับเรียกว่ากลับไปดังอยู่ในเฉพาะกลุ่มอีกครั้งนะที่ตอนแรกหลายคนคิดว่าเขาน่าจะออกมายืนอยู่ในโลกแห่ง J-POP ได้แล้วแท้ๆจนเขานั้นกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งในข่าวดราม่าตอนนี้นั่นแหละครับเขาได้ให้ข่าวกับทาง New Post 7 ว่าเขาได้แต่งงานแล้วในปี 2021 แล้วก็ได้หย่ากันแล้วในปี 2022 ที่สำคัญก็คือการหย่าครั้งนี้ไม่ได้จบลงอย่างสวยงามครับเพราะว่าเขานั้นกำลังฟ้องอดีตภรรยาของเขาอยู่โหแน่นอนแหละมันสร้างเสียงฮือฮามากนะครับว่าแบบเฮ้ยมาฟูไม่ใช่แค่แอบมีแฟนแต่ถึงขั้นแต่งงานเฮ้ยแล้วผู้หญิงคนนี้มันเป็นใครกันทำไมถึงต้องมีเรื่องราวการฟ้องร้องอะไรกันด้วยซึ่งแน่นอนแหละว่าหลายคนนั้นก็พอจะจับแพะชนแกะอะไรได้ครับเอาไปโยงเรื่องราวเรื่องเดิมกับน้องหัวเขียวรูเซียทันทีเพราะว่าไทม์ไลน์ในตอนนั้นคือมันเป๊ะๆกันเลยนะครับทั้งที่ตอนนั้นน่ะทั้งคู่เคยออกมาบอกว่าไม่มีอะไรกันมันเป็นการโกหกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือแต่งงานกันเลยนี่ว่าเรื่องนี้มาฟูได้เขียนอย่างละเอียดลงในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขาเองเลยนะครับตัวมาฟูอ้างว่าเขาอยากจะเปิดเผยต่อแฟนๆในตอนนั้นเพราะว่าไม่อยากจะโกหกอีกต่อไปแต่ว่าฝั่งผู้หญิงอ่ะไม่ยอมให้เปิดเผยเพราะว่าเธอก็เป็นผู้ที่ทำกิจกรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตเช่นกันก็อาจจะเสียแฟนคลับได้ในตอนนั้นเขาบอกว่าเขารักแฟนของเขาจริงๆแล้วก็คิดว่าความรักในครั้งนี้มันจะทำให้เขานั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เขาก้าวต่อไปทำงานร่วมกันได้แน่นอนว่าผู้คนรอบข้างของเขานั้นต่างต่อต้านเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามาฟูบอกว่าในช่วงที่แต่งงานกันเนี่ยเขาต้องเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกครับเขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายผิดทุกๆอย่างเลยในชีวิตคู่เขาต้องร้องไห้แล้วก็เอาแต่ขอโทษในเวลาที่มีข้อโต้เถียงกันทุกครั้งจนเขาไม่รู้ว่าชีวิตที่มันเป็นปกติคืออะไรเขาแค่พยายามจะขอโทษไปเพื่อไม่ให้อดีตภรรยาเนี่ยต้องโกรธนะครับซึ่งแบบนี้เราอาจจะเรียกกันว่าเขาถูกแบบแก๊สไลท์ก็คือถูกปั่นหัวเหมือนกับทำให้รู้สึกเป็นฝ่ายผิดอยู่ตลอดเวลานะครับเขาบอกว่าฝ่ายหญิงนั้นเป็นคนที่ขี้หึงมากจนเขานั้นต้องตอบแชทตลอดเวลาฝ่ายหญิงต้องมอนิเตอร์เขาได้ตลอด24ชั่วโมงจะโทรศัพท์ก็ต้องเปิดสปีกเกอร์โฟนให้ภรรยาฟังตลอดถ้าไม่ตอบ Discord ทันทีก็จะถูกฝ่ายหญิงนั้นชวนทะเลาะตลอดแม้จะตอบข้อความไปมากกว่าวันละ300 ครั้งก็ตามตรงจุดนี้หลายๆคนก็น่าจะสามารถจับไปโยงกับเหตุการณ์นั้นได้เพราะว่ามันก็เคยเกิดดราม่าที่ผมเล่าไปในต้นคลิปนะครับดราม่า Discord เด้งกลางไลฟ์อันลือลั่นดังนั้นคนก็จับโยงไปหาน้องหัวเขียวรูเซียทันทีที่เคยเป็นข่าวในคราวก่อนว่าเฮ้ยไอข้อความที่มันเด้งมาในระหว่างไลฟ์นั้นมันไม่ใช่ข้อความหวานแหววมุ้งมิ้งอย่างที่พวกเราเข้าใจแต่มันคือการรายงานตัวของมาฟูเพื่อไม่ให้ภรรยาด่านั่นเองขอกลับมาที่น้องหัวเขียวก่อนนะครับน้องหัวเขียวรูเซียเนี่ยหลังจากถูกให้ออกจากบริษัทเดิมแล้วเธอไปไหนน้องเขาหลังจากออกจากบริษัทเดิมครับเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นน้องหัวชมพูแทนนะครับพร้อมกับเปลี่ยนชื่อจริงต้องเรียกว่าเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นชื่อเดิมนั่นแหละใช้ชื่อว่ามิเกะเนโกะนะครับแล้วก็ดำเนินกิจกรรมผ่าน YouTube แทนเธอนั้นมีงานพากย์เสียงด้วยเรียกว่างานเนี่ยกำลังมาเลยทีเดียวซึ่งคุณไหมครับข้อความที่มาฟูส่งมาตอนนั้นระหว่างที่น้องลูเซียหัวเขียวกำลังไลฟ์เขาเอ่ยถึงชื่อมี่จังนะครับดังนั้นก็น่าจะโปะแล้วล่ะรูเซียหัวเขียวที่กลายร่างเป็นหัวชมพูก็น่าจะเป็นมี่จังนั่นแหละน่าจะเป็นภรรยาคนนั้นที่มาฟูเอ่ยถึงนั่นเองก็เรียกว่าอดีตภรรยาคนนี้ขี้หึงไม่เชื่อใจมาฟูจนเขาต้องตอบข้อความตลอดเวลาในตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าความสัมพันธ์มันท็อกซิกขั้นสุดครับเขาก็ไม่สามารถจะตัดสินใจเองได้รู้สึกมืดมนไปทุกอย่างจนได้รับคำแนะนำจากเพื่อนแล้วก็ได้สติคืนมาอันนี้แฟนๆหลายคนก็แอบมโนกันว่าเฮ้ยเพื่อนรักที่ว่าคือโซรารุหรือเปล่านะอันนี้เขาไม่ได้บอกนะหลังจากนั้นเขาได้สติกลับมาก็เลยคิดเรื่องที่จะหย่าครับในตอนแรกเขาบอกว่าภรรยานั้นเขาไม่ยอมหย่านะ
มาฟูก็เลยพยายามทุกวิถีทางที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์ของเขาโดยที่ไม่ต้องหย่าเขาตัดสินใจซื้อบ้านที่จะอยู่ด้วยกันเพื่อคลายความกังวลของภรรยาจากความหึงนะแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็กลับแย่ลงแม้จะมีบ้านใหม่แล้วก็ตามครับทั้งคู่ก็ยังคงแยกกันอยู่สุดท้ายเมื่อไม่สามารถพูดคุยกันได้อีกต่อไปมาฟูก็เลยตัดสินใจที่จะฟ้องหย่าผ่านทนายความของเขานะครับซึ่งก็ดำเนินเรื่องนี้ไปในช่วงที่เขาประกาศพักงานนั่นเองความพีคก็คือมาฟูนั้นอ้างว่านะครับต้องใช้คำว่าอ้างว่านะเขาบอกว่าอดีตภรรยาสุดขี้หึงของเขานั่นแหละที่มีชู้ระหว่างที่เขาคบหากันสุดท้ายการหย่าก็เลยจบลงในปลายเดือนกรกฎาคมปี 2022 โดยที่ไม่มีการจ่ายค่าชดเชยทั้ง2ฝ่ายนะครับแต่ถึงแม้จะหย่ากันแล้วก็ภรรยาเก่านั้นก็ย้ายออกจากบ้านไปแล้วมาฟูก็บอกว่ามันก็ยังไม่จบเขาก็ต้องเผชิญกับคำใส่ร้ายต่างๆทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วเขาพบว่าเป็นข้อความที่ส่งมาจากอดีตภรรยาของเขามีการปล่อยข่าวลืออย่างเช่นมาฟูเป็นพวกชอบใช้กำลังในครอบครัวมาฟูเป็นพวกชอบทำร้ายสัตว์เลี้ยงเขาฆ่าแมวด้วยการปิดประตูทับหัวจนตายมาฟูมีชู้อะไรเงี้ยบลาจนมาฟูเนี่ยต้องบอกผ่านทนายว่าเฮ้ยหยุดได้แล้วเมียกูหยุดได้แล้วนะครับซึ่งตัวมาฟูก็บอกว่าเขาก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะที่ยังไม่สามารถเล่าได้ในตอนนี้เพราะว่าเรื่องมาอยู่ในชั้นศาลแต่ว่าเขาคิดว่าเมื่อถึงเวลาเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะต้องเปิดเผยออกมาอย่างแน่นอนก่อนจะลงท้ายเอาไว้ว่าใน2 ปีที่ผ่านมานั้นเขารู้สึกอยากตายในทุกๆวันเลยแน่นอนครับพอเป็นข่าวแบบนี้ทัวร์ลงครับแม้มาฟูนั้นจะไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ว่าแฟนๆนั้นก็สามารถจับแพะชนแกะโยงใยได้แล้วก็พาทัวร์ไปลงหาน้องหัวชมพูเรียบร้อยนะครับซึ่งณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้น้องหัวชมพูผู้นี้ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็ยังเป็นแค่การคาดเดาเป็นการคาดการณ์กันไปนะครับเธอก็เลยออกมายอมรับเลยว่าคนที่มาฟูพูดถึงน่ะคือฉันเองเราลองมาดูเรื่องราวจากมุมมองของเธอกันบ้างนะครับน้องหัวชมพูพูดว่าเธอนั้นแต่งงานกับมาฟูจริงเธอยอมรับว่าเธอนั้นขี้หึงแรงแต่ว่ามันไม่ได้ขี้หึงโดยไร้เหตุผลนะมันเป็นเพราะว่ามาฟูนั่นแหละทำให้เธอแบบต้องทำตัวขี้หึงมาฟูนั้นทำให้เธอไม่เชื่อใจทำให้เธอต้องหวาดระแวงเธอไม่ได้หึงหวงแบบเลื่อนลอยนะครับซึ่งเรื่องนี้เธอจะขอไปพูดในชั้นศาลเธอบอกว่าเธอถูกฝ่ายชายนั้นข่มเหงทั้งจิตใจระหว่างที่แต่งงานกันแล้วก็จะใช้เรื่องนี้เป็นเหตุผลในการฟ้องด้วยส่วนเรื่องที่มาฟูบอกว่าเธอมีชู้นอกใจนั้นเธอขอยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นความจริงแต่เธอยอมรับอย่างหนึ่งก็คือไอ้เรื่องโพสในอินเทอร์เน็ตที่ด่ามาฟูน่ะเป็นตัวเธอเองนั่นแหละที่ทำนะครับเธอบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเธอนั้นถูกทำร้ายทางจิตใจเรื่องนี้ก็จะไปต่อในศาลเหมือนเดิมและเธอก็สรุปว่าสิ่งที่มาฟูบอกนั้นบางอย่างก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงและเธอนั้นก็จะฟ้องกลับจริงๆมันก็มีรายละเอียดเยอะนะทั้งเรื่องแมวเรื่องอะไรต่างๆผมก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะละเอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างฟ้องกลับกันแบบช่ำๆครับยับแน่นอนนะเรื่องนี้ก็คงจะไปจบลงที่ศาลนั่นแหละนะครับสำหรับเรื่องนี้จะแสดงความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมก็คงไม่ขอบอกว่าเฮ้ยใครผิดใครถูกยังไงนะเพราะว่าในความสัมพันธ์ของทั้ง2 คนที่มันจบลงไม่ดีเรามักจะมีมุมมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมอยากจะพูดก็คือปัญหาส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ในตอนแรกนะครับมันเริ่มมาจากวัฒนธรรมการหวงศิลปินที่รุนแรงของเหล่าแฟนคลับเองด้วยส่วนหนึ่งนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเกิดพวกเขานั้นสามารถคบกันได้อย่างเปิดเผยโดยมีผู้คนให้กำลังใจจากทั้ง2 ฝั่งในตอนนั้นเรื่องพวกเขาจะจบลงแบบตอนนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่มันก็อาจจะไม่ก่อความท็อกซิกในความสัมพันธ์ขนาดนี้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็คงไม่มีใครรู้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามครับถ้าหากเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมันแล้วทำทุกอย่างแล้วแต่มันก็ไม่สำเร็จคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเดินออกมาทั้งนั้นนะสังคมอาจจะตราหน้าคนที่หย่าว่าเป็นคนที่แบบดูมีมนทินอะไรเงี้ยแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วการเลือกจะแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันควรจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหมครับถ้าแต่งงานแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่กว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวจะแต่งไปทำไมจริงไหมดังนั้นเมื่อความสัมพันธ์มันมาถึงจุดที่ไม่สามารถจะไปต่อได้ผมว่าการกล้าที่จะออกมายุติความสัมพันธ์นั้นก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนะครับส่วนเรื่องราวการทะเลาะการผิดใจกันอย่างไรเนี่ยลึกๆแล้วก็มีแค่ทั้ง2 คนแหละที่รู้เรื่องราวเหล่านั้นดีดังนั้นเราก็เป็นแค่คนนอกนะเราเป็นแค่คนขี้เสือกในความสัมพันธ์ของคนอื่นเท่านั้นดังนั้นผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ไปทัวร์ลงหรือว่าอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งเหมือนเขา2 คนแต่ก็เข้าใจแหละความรู้สึกของหลายคนอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเพราะว่าเหมือนโดนหักหลังถูกโกหกจากศิลปินที่พวกเขารักอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าทุกคนนั้นมีสิทธิ์โกรธนะครับทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกติดตามเขาให้กำลังใจเขาหรือมีสิทธิ์ที่จะเลิกติดตามเขาแล้วก็เดินออกมาครับไปเป็นติ่งศิลปินคนอื่นแทนอันนั้นเป็นสิทธิ์เต็มที่เลยของแฟนๆแต่ว่าการไปรุกล้ำเรื่องราวส่วนตัวของศิลปินมากๆเนี่ยผมว่าบางอย่างมันก็เกินขอบเขตไปนะเกินสิทธิของการเป็นแฟนคลับไปนะครับดังนั้นพอดีกันดีกว่านะครับจริงผมเคยดูซีรีส์เรื่องหนึ่งใน Disney Plus นะครับชื่อเรื่องว่า Tomorrow I Will Be Someone Girlfriend นะครับซึ่งมันมีตัวละครที่ผมดูยังไงแล้วก็เหมือนมาฟูมากๆในเรื่องนะแล้วก็เจอสถานการณ์ดราม่าของแฟนๆอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะครับไม่รู้ว่าคนเขียนให้แรงบันดาลใจจากดราม่าของมาฟูหรือเปล่าอันนี้ก็ลองไปหาดูกันได้นะดูแล้วก็จะรู้สึกอินกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรพูดท้ายก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆก็สมัครสมาชิกกดแจ้งเตือน
เป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงไฮเคซากุระมิจิรุโคโนฮินิของมาฟูนั้นได้กล่าวไว้ว่าเราต่างทำร้ายกันเราต่างทรมานซึ่งกันและกันเราต่างเจ็บปวดมากจนแทบทนไม่ไหวจากที่เคยอยู่ตัวคนเดียวฉันได้พบกับเธอและเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ต่อไปเรื่องราวจากนี้จะรออยู่หลังประตูบานนี้นั่นเองสำหรับวันนี้บาย